30จ้า30ก่อนเอา29ป่ะ30มาตอนเลยเอา29เป็นไฟเอา20มาเข้าไปจ้านิดหน่อยก็มาของมาขายหัวหมาแล้วของหมาก็เขาไม่ได้ออกแล้วของหมาของผู้ยอมเชิญผมก็มากับพี่เนี่ยOh, yeah, okay. แหวนเข้ามาเลือกได้นะครับหวานมาแล้วประกันเนื้อนะครับพี่เรามีชิมก่อนซื้อแต่เนื้อได้ครับผมถามตัวอะไรนะครับผมเราไปดูได้นะครับผมเลือกได้เลยครับคุณแม่ร้านอยู่ไกลครับ